ดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเวิร์นเนกเรียนเดนโลนะครับก็ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับผมก็ว่าจะไปเล่นน้ำตกนะก็คือไปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วถ้าใครยังไม่ดูก็กลับไปดูได้นะครับก็ไปทางเดียวกับวัดผาปะทั่งนะครับปกติเราไปวัดผาปะทั่งนะครับเราต้องเลี้ยวขวาใช่ไหมในคลิปที่แล้วนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องเลี้ยวขวานะครับเราตรงมาตามทางเรื่อยๆนะครับประมาณอีกสัก10-20 กิโลได้เลยนะค่อนข้างไกลนะครับแต่ว่าเพื่อเล่นน้ำตกอ่ะก็ต้องไปอะครับน้องๆ ตอนนี้นะครับเรากำลังเข้าน้ำตกไซเปอร์นะครับไซเปอร์คือทางค่อนข้างเล็กนะครับเป็นทางอย่างเงี้ยเข้าอีกประมาณหลายกิโลนะครับแต่ว่าค่อนข้างสวยนะครับพี่ถ่ายรูปตามสบายเลยถนนเส้นนี้ผมซื้อไว้แล้วสวยยัดเท่ไปเลยกดไลค์โอ้ทางโคตรสวยเลยยัดเท่
ได้ยินเสียงน้ำแล้วอุ่นใจว้าวคนตายเหรอคิดว่าออกข่าวอ่ะไม่แน่ใจนะเตือนไว้ว่าไม่ให้เล่นอ๋อตรงบ่อนั้นน่ะมันเล็กมากมันเป็นแอ่งเข้าไปเวลาเหมือนน้ำมันดูดเข้าไปผมเคยเล่นน้ำอย่างเงี้ย มาเล่นน้ำมาเล่นเขาเป็นไรเดอร์เห็นไหม ระวังลื่นนะมันมีตะไคร่แต่ว่าน้ำไหลเย็นจังน้องๆหนูก็ไม่ต้องอิจฉานะมาได้นะครับตกเหรอจำชื่อไม่ได้เส้นทางเดินน้ำตกไซเปอร์แต่ว่าเราต้องแยกมาทางขวานะไม่ดีกว่าอ๋อมีผีเสื้อด้วยนะครับเอาเลยจุดนี้มีคนตายเอาเถอะน่ากลัวว่ะพี่เล่นน้ำปะเล่นเลยชื่นใจอ่ะน่ากลัว เล่นตอนนี้ดีกว่าสายทำมุนเท้าดีจังเลยอ๋อมีฝ่ายด้วยพี่ฝ่ายกันอ่ะ มันลึกมันลื่นนี่หว่านี่เราเรียกว่าน้องฝั่งน้องฝั่งน้ำเลยนี่สไลเดอร์ด้วยแต่มันค่อนข้างลื่นนะระวังลื่นหล่นนะชื่นใจเลยพี่แต่ไม่เคยมาเล่นน้ำมาบ้านไร่ไม่เคยมาเล่นน้ำสักที